สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนใต้ทะเลในวันนี้ห้องเรียนของเราได้ต้อนรับกลุ่มนักเรียนม.ปลายภายในจังหวัดชลบุรีสำหรับกิจกรรมในวันนี้เริ่มจากการทำความรู้จักกับห้องเรียนใต้ทะเลซึ่งในขั้นตอนนี้คุณครูนำรงสุภาษิตเป็นผู้บรรยายให้กับครูและนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมหลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกับห้องเรียนใต้ทะเลแล้วเราก็พากันไปดำน้ำศึกษาแนวปะการังที่หาดประภาคารแหลมแสมสารก่อนลงดำน้ำแต่ละครั้งจะมีครูฝึกและผู้ช่วยครูฝึกเป็นผู้สอนการใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำตื้นหรือ Skin Diving ซึ่งได้แก่หน้ากากและเสื้อชูชีพเมื่อทุกคนใช้อุปกรณ์เป็นก็จะเข้าสู่การฝึกดำน้ำนะครับแล้วจึงตามด้วยการออกดำน้ำไปยังแนวปะการังทุกๆครั้งที่มีการออกดำน้ำจะมีทีมผู้ช่วยครูฝึกประจำตำแหน่งคอยให้ความปลอดภัยและคอยช่วยเหลือเมื่อนักเรียนมีปัญหาหลังจากดำน้ำทุกๆคนก็ขึ้นมาทำกิจกรรมฐานกันต่อโดยแต่ละฐานมีรายละเอียดดังนี้ฐานที่1หอยและหมึกฐานที่2กุ้งกั้งปูฐานที่3สัตว์มีกระดูกสันหลังฐานที่4ฟองน้ำฐานที่5ปะการังกระปังหาและฐานที่6การปลูกปะการังซึ่งฐานเหล่านี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนได้พบเห็นในโลกใต้ท้องทะเลสำหรับวิทยากรประจำฐานเหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือนักเรียนโรงเรียนภูตะหลวงวิทยาและกลุ่มเยาวชน TYC ครับ